Hey, Pumpkin. Look, I've just, had a little trouble with the truck, so, I'm gonna be a little late. Good Lord, my faith is fading. It seems all hell is coming knocking at my door. I'm gonna sleep with one eye open, 'cause it seems clear you don't come around here no more. Nails in the churches, nails in the dust, nails in the coffins, in peace we may rust. One by one, oh, one by one, burning down the barrel of my gun. Get him! See you soon. I promise. Into the Dead 2 ฝ่าฝูงมฤตยูซอมบี้ภาค 2เอาละผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้อาจจะมีไม่มากเพราะนี่อาจจะเป็นคลิปแรกที่ผมอัดนะก็ไม่รู้อะเห็นเกมนี้เขาบอกว่ามันสนุกแหละเกมชื่อว่า Into the Dead 2 ฝ่ามฤตยูฝูงซอมบี้อันนี้ผมแต่งนะครับว่าฝูงอะประหยัดกระสุนของคุณเพื่อใช้ในโอกาสที่รอดชีวิตที่มากที่สุดกำลังโหลดข้อมูลประจำระดับคืออันนี้ผมเล่นครั้งแรกนะเนี่ยคือผมเพิ่งเล่นครั้งแรกไงช่างมาเถอะมาดูกันก่อนกำลังเริ่มต้นระดับเริ่มต้นHow far away are you? There was another broadcast. It's spreading faster than they thought. You should be here. I heard it. Just sit tight, sis. I'm coming back as fast as I can. Mother... Oh, shit! เริ่มมาพระเอกของเรานี่ก็ Jesus เลยShit! Whoa! Helen! Oh, the truck's wrecked. I'm okay. I'll get to you. Shit! My! คือเอาง่ายๆเลยเสียงแปลเสียงแปลกับเสียงเรียกของซอมบี้ใช่ไหมอาจจะไหลอาจจะเป็นเกมใหม่ค่อยๆสวยแล้วโทรศัพท์ผมมันอาจจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องโทรศัพท์เลย21 นัดแล้วเหรอข้ามเลยโอเค
โอเค Where เธอ are อยู่ you? ไหนนะ I'm ฉันโอเค okay. ฉันกำลังเดินเท้าอยู่น่ะ Jesus, พระเจ้าอะไร you're everywhere. มีคนอยู่ทุกที่คราวนี้มีเยอะมากเหลือเกิน Where? We're Come coming to on, get you. No, Look, let's take push it. Megan to Dad's. ไหวแล้ว Barricade the เมื่อกี้ windows like we ไปถึงบ้าน practiced. พ่อไปโทรหา Helen, ตาย I'll อย่า get ง to ที่เรา you. ซ้อมกันไว้ You're way too far out. เธอก็ใกล้เกินไป Yeah, I ใช่ told you ใช่ so. ฉันบอกเธอแล้ว I get it. เข้าใจแล้วนะเอ้ยพระเจ้า อะไรกันเนี่ยรอไปนะครับการปะทะ30 ตัวสังหาร20 ตัวกระโดดข้ามผนังกัน2ด้วยกระสุน1 นัดซองงั้นเหรอ น่าจะเป็นปืนสั้นนะครับท่านผู้ชมฮะเมืองเหรอ10 ตัวสังหาร30 ตัวสังหาร10ในระยะเผาขนไม่ใช่ทำหนังนะเฮ้ยเลือกซีเรียสโอเคไปกันต่อคุณต้องมีเพลงเขียวก่อนจึงสามารถหาชิ้นส่วนสำหรับอาวุธได้เตรียมกราฟิกละรอไปนะครับในอนาคตผมอาจจะมีโอกาสได้กลับมาแคสเกมนี้อีกแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นช่องผมจะบินหรือยังเล่นอีกสักด่าน2 ด่านI will look back on. I wish you I get so tired. โอ้ยไม่ทันฮะน่าเสียดายโอ้กระสุนหมดแล้วแย่จังนั่นไงกระสุนผมเจอกระสุนแล้วโอ๊ยบ้าไอ้บ้าไอ้เฮ้ยอ้าวโอ้ยลองอีกครั้งแล้วกันโอ้ประมาทไปหน่อยไม่เป็นไรเล่นเพิ่งเล่นนะเพิ่งเล่นรอบแรกก็ได้อยู่ครับรอบแรกก็ได้อยู่โอเคเพิ่งเล่นนะอันนี้ผมพูดจริงนะผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยไม่เอาดีกว่าไอ้สองตัวนี้ไม่ใช่กระสุนข้ามไม่ได้ด้วยเผาขนไม่ละมึง6 นัดรีโหลดเตรียมตัวยิงรีโหลดยิงหัวแตกเลยทีนี้ยิงนัดสุดท้ายเอากระสุนหมดไม่เป็นไรเผาขนเอาไม่เนี่ยเผาขนมาสิมาเผาขนมาเผาขนนั่นแหละทีนี้อีก
ตัวไหนเผาคนไม่ไหม้ไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้พระเจ้านั่นไรอะซอมบี้อ้าเกือบถึงแล้วโอ้ประมาณนี้อาจจะเป็นการเริ่มที่ไม่สวยเท่าไหร่นะแค่ครั้งแรกอะมันไม่น่าเฟลนะช่างมันเถอะก็แค่อยากทำภารกิจเท่านั้นเองเผาขนจะยัดเผาขน10 ตัวเลยเหรอยากจริงนะสามารถที่จะถามมิกกี้ใช่ไหมคนอะไรเราชื่ออะไรไม่รู้รู้แค่ว่าเกมนี้ยิงซอมบี้ได้มันมากดูสิเนี่ยเผาขนเกมนี้ภาคมันจะออกแนวดาร์กหน่อยก็เถอะโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าพระเจ้าเป็นอะไรที่โคตรมันเกมดีๆมีเกมที่ให้เล่นนะเนี่ยโอเคใช่ไหมฉันก็อยากเล่นก็หาโหลดเองสปอนเซอร์เสร็จตัวเอง3เฮ้ยไม่โดนสปีดโอ้เกือบถึงแล้วเรียบร้อยเจ็บอยู่หรือเปล่า James, are you there? พ่อแม่หลานเข้าไปข้างในกันเถอะโอเค We just pulled into เรา Dad's. เพิ่งเข้ามาจอดที่บ้านพ่อ We'll be here for now. ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ก่อนแต่คงอยู่ได้ไม่นานหรอก That's great. เยี่ยมเลยเฮ้ยเรียกไมค์กี้มาคุยกันหน่อยได้ไหมพ่อคะ Hey, Pumpkin. ลูกเลิกฟังนะ I've just พ่อแค่มีปัญหาเรื่องรถบรรทุกนิดหน่อย had a ก็ little เลยไป trouble ถึง with the ช้า truck, นิดนึง so gonna be a little late. You, ลูกช่วยดูแลอาให้พ่อนะ โอเคไหม I'll be there อีก soon. เดี๋ยวพ่อก็ไปถึงที่นั่นแล้ว I love you, sweetie. พ่อรักหนูนะลูกรักเฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วระยะเผาขนน่ะรอชีวิตโอ้เย่เกือบถึง30ไม่ร้านค้าให้ดูเดี๋ยวไว้พาย different ไอเทมดูไม่ดูแล้วกันไม่เรื่องเลยวิ่งไปได้เวลาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมเล่นนะครับหรืออาจจะเล่นไม่จบก็ได้พยายามจะเล่นให้จบ
ผ่านอย่างเป็นทางการเท่าไหร่ไหนต้องไปรวมกับคลิปตอนต้นที่ผมเอามาใส่อีกสังหารใช่ไหมได้ข้าอะไรก็จัดมาแค่นี้เองเหรอไม่จะมีทางเลือกเป็นนิสไหมปืนอยากได้กระสุนฟ้ากระสุนอยู่ไหนฟ้าชิบแล้วไงเฮ้ยโอ้เจ้าไปไกลไม่ถึง10 ตัวด้วยซ้ำเรียบร้อยเฮเลนสถานการณ์เป็นยังไง How are บ้าง you holding up? We're getting ก็ there. เสร็จแล้วล่ะมันไม่ใช่ความ It's no เก่งๆ fortress, เลยหรอก but it'll have แต่ to ใช้ do. งานได้เมื่อกี้ Maggie's freaking out though. ส Give ติ her แต่ Molly. เอามีเทดดี้มอลลี่ให้เธอ Just hold her แล้ว for ก a อด while. เธอไว้สักพัก Okay. ฉันลองดูก่อนจะนะว่าแต่ฉันไม่ถนัดเรื่องพวกนี้ป่ะ I'm no good at this stuff. Hey. เฮ้ยเธอทำได้เยี่ยม Great. เลย Really. แค่อดทนนะ โอเคครับ งั้นสำหรับ To the Dead ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้มาต่อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ